กับดักก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวกับดักต่อไปนะครับผมว่าต้องอุปกรณ์แป๊บนึงครับ TNT นะครับก็แป้นเหยียบเหมือนเดิมแล้วก็ต้องมาทำตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบว่านอกทำแบบว่าเป็นโลกธรรมดาก็มันก็จะทำง่ายกว่าแบบนี้นะครับที่ผมภาษาทิศให้ดูเฉยโอเคได้อย่างนี้แล้วก็จะวางทีชั้น2แบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้วางนี้นะครับพอเพื่อนเหยียบก็จะตกลงไปแต่ก็จะทำอันกลางให้ดูนะนี่นะครับมันก็จะตกลงไปอย่างนี้เฮ้ยนี่ครับก็ได้แล้ว3 อย่างแล้วเลย2 อย่างผมลองดูครับผมจะเอากับดักอะไรดีงั้นก็เอาเป็นกับดักแกล้งเพื่อนแบบว่าขี่รถตกอะไรประมาณนี้มันต้องเอาให้มันหนักบล็อกอะไรมาก็ได้นะครับนี่ประมาณก็ขุดไว้ขุดให้มันตกโลกไปเลยครับนี่นะครับไม่ใช่ผมกดผิดครับ